วันนี้วันหยุดวายโยเองค่ะ เราจะมาชิมร้านโคเรียคุงค่ะ ไปเจอกันด้านในค่ะแล้วก็เดี๋ยวกินกิมจิไหมอันนี้อะไร นี่ เนี่ย คืออะไรกันไกลอยู่ที่ได้เอามากันไกลอ่ะเอาชิ้นไหนอ่ะ เพิ่งมากินครั้งแรกนะคะสำหรับที่นี่อยู่แถวฉลองนะนี่คือกิมจิฟูดต้องมีหัวเกาหลีอ่ะถ้ามีหัวเกาหลีจะดีมากเพราะว่าเพื่อนแนะนำเวลาเรากินว่าอะไร แล้วก็เห็ดจริงเลยนะเดี๋ยวนะ
ครั้งแรกอันเนี้ยเดี๋ยวเคยมาไหม ไม่เคย ไปถ่ายตรงป้ายที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวอันนี้มาลองเนี่ยอันนี้ครับเป็นมันฝรั่งเชื่อมจะลองชิมให้ดูไม่กินครั้งแรกนะไม่หลักเลยแปลกดี ค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาเซ็นทรัลภูเก็ตอันนี้เราพูดถึงเรื่องที่ไปกินร้านเมื่อกี้เนาะพี่ให้นะ อันให้เต็มเลยนะ คือการบริการของพนักงาน บริการดีมากเลยแล้วรสชาติอาหารที่ว่าใช้ได้ค่ะ และที่สำคัญราคาไม่แพงหัวละ 300 บาท ส่วนบรรยากาศนะคะ ก็โอเคอ่ะ แต่เสียดายอย่างหนึ่งว่าเตียงหนึ่งมันติดข้างถนนเนี่ย เสียงรถมันดังไปหน่อยนะคะ ก็ใครอยู่ภูเก็ตหรือมาภูเก็ตก็ลองไปกินดูได้นะคะอยู่แถวฉลองเนาะแล้วก็ภาพรวมที่ให้โอเคไม่น่ากินเกินไปนะคะรสชาติการบริการ แล้วก็สถานที่ลงตัวไม่น่าเกลียดนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ